When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. With your love, find my rest, and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this. Love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all. Is this the
the end before we've even begun. Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep,วันก็จะสิ้นปีแล้วนะครับต้องบอกว่ามีร้อยคนนะครับร้อยคู่นะครับที่จะรู้จักกันในสมัยเรียนนะครับและวันหนึ่งวันใดพบกันมาโดยทั่วไปที่เราเห็นก็คือว่าตอนเรียนรักกันจังเลยนะครับแต่สุดท้ายพอเลิกเรียนไปก็ห่างกันไปแต่คู่นี้พิสูจน์ได้เห็นครับว่ารักแท้มีจริงครับนะครับรู้จักกันแต่สมัยเรียนตอนนี้ตกลงใจใช้ชีวิตคู่กันต่อไปจนชั่วอายุไขนะครับอีกอย่างนึงที่อยากรู้นะครับคบกันมา10ปีนะครับชอบมายตรงไหนครับถึงได้รักกันขนาดนี้นะครับก็มายเป็นคนดีครับคอยดูแลทุกอย่างครับใช่ครับก็คอยดูแลทุกอย่างเทคแคร์ทุกอย่างครับคอยซัพพอร์ตตลอดมีอะไรก็มีแต่มายครับครับความดีเท่านั้นนะครับที่ทำให้เขามาจากไทยคนนี้ได้ถ้าวันนี้มีโอกาสจะได้พูดต่อหน้าแก่ผู้มีเกียรติเป็นสักขีพยานในวันสำคัญวันนี้นะครับขอให้พูดอะไรสักคำอย่างหนึ่งกับมายครับเชิญครับครับก็อยากจะบอกมายว่ารักมายนะครับครับคำนี้ผมมองไปนะครับทั้งลานนี่สีชมพูหมดเลยนะครับขอบคุณเจ้าบ่าวครับต่อไปนะครับก็เป็นคิวของเจ้าสาวครับ10ปีที่ผ่านมาครับชอบอะไรฝ่ายเจ้าบ่าวครับความเสมอต้นเสมอปลายค่ะเสียยังไงก็เสียงั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่เสียคือเราก็รักไปเพราะเสียก็ได้ทุกอย่างค่ะชัดเจนไหมครับทั้งหมดต้นสมุนปลายครับไม่มีเสียงแซงครับอย่าคือเสียดีคือดีครับนี่คือสิ่งที่ถูกใจและหลักท่านนะครับก็ขอบคุณนะครับวันนี้มีโอกาสเช่นกันครับถ้าหากว่าเราจะได้พูดอะไรกับเจ้าบ่าวขอพูดซึ้งๆหวานๆให้เจ้าบ่าวชื่นใจนะครับต่อไปจะเสียอีกไหมนะครับI'm sorry.
เดียวอะค่ะทุกอย่างอยากให้เขาแบบไม่มีข้อเสื่อมเสียอะไรเลยนะคะที่ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยต้องมีปัญหากันค่ะก็อยากจะฝากบอกเขาว่าทุกอย่างที่มาทำไปมาพูดกับเจนทำอะไรหลายอย่างอาจจะทำให้เจนไม่พอใจแต่ก็ใจเจนรู้ไหมว่ามาห่วงมีแค่ความห่วงอย่างเดียวค่ะแล้วก็ความรักที่ให้กับเจนนะครับก็หนูก็ขอขอบคุณนะคะแขกทุกท่านเลยนะคะญาติสนิทมิตรสหายนะคะเพื่อนฝูงต่างๆนะคะที่มาร่วมงานมงคลสมรสระหว่างหนูกับเจนแล้วก็เป็นความตั้งใจที่ครอบครัวหนูเนี่ยจัดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นความสุขของพ่อแม่หนูทั้ง4คนนะคะที่จะได้เห็นงานในวันนี้นะคะไม่ผิดค่ะพ่อแม่หนู4คนกว่าจะเกิดงานนี้ได้หนูต้องแบบฝ่าฟันหลายอย่างค่ะอย่างเช่นก็อย่างเช่นช่วงนี้ก็โควิดเข้ามามีถูกไหมคะหนูก็ฝ่าฟันทุกอย่างค่ะเพื่อให้เราเนี่ยได้งานวันนี้นะคะก็ขาข้างหนูวันนี้เนี่ยอยู่ในคุกแล้วนะคะเพราะว่าไปออกตัวว่าหนูเนี่ยจะรับผิดชอบทุกอย่างนะคะสำหรับงานนี้ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมานะคะหนูก็เจนก็ขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ